เป็นเซกเมนต์เดียวที่แบรนด์ใหญ่ๆไม่สนใจมากนักสำหรับ Premium Crossover ทำให้แบรนด์ม้ามืดอย่าง Audi ที่ส่ง Q2 ลงมาตลาดเนี่ยเขามีพื้นที่หายใจหายคอกันได้ดีขึ้นส่วนการที่เป็น Audi เนี่ยดูโดยรวมแล้วเป็นเหมือนจ่ายมากได้น้อยคันนี้จะเป็นด้วยกับเขาหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันดีกว่าครับมันเป็นเพราะว่า Mercedes-Benz GLA เนี่ยกำลังเข้าคิวเปลี่ยนรุ่นแล้ว BMW X2 เนี่ยก็ค่อนข้างราคาดีดออกจากเซกเมนต์ทีนี้มันก็เลยเปิดพื้นที่ให้กับแบรนด์คู่แข่งอย่าง Lexus UX Volvo XC40 และ Audi Q2 ที่เราได้นำมารีวิวในวันนี้ลุคอาจจะไม่ดูสุขุมบึกบึนเหมือนรุ่นพี่ในซีรีส์ Q ตัวอื่นๆเพราะว่ามันดูวัยรุ่นและขี้เล่นส่วนภายใน Audi ใส่ลูกเล่นมาให้เยอะพอสมควรแต่บางอย่างก็ยังแอบมีความเป็น Eco Car อยู่สิ่งที่ผมชอบเนี่ยก็คือการที่เขาฝัง Ambient Lighting เนี่ยเข้ามาในทริมตรงนี้แล้ววัสดุบางตัวอย่างเช่นปุ่มตรงนี้เนี่ยก็ใช้แล้วรู้สึกดีมากๆแต่ที่ผมไม่ชอบเลยเนี่ยก็น่าจะเป็นบางส่วนใหญ่ๆเลยฮะที่เขาใช้เป็นพลาสติกกรอบๆเช่นตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยฮะที่จะมาอยู่คู่กับผมเนี่ยก็จะเป็น Infotainment 7 นิ้วตัวนี้นะฮะใช้งานง่ายกราฟิกดีใช้งานสะดวกไม่ยากเลยแต่บางทีก็รู้สึกว่าสมัยนี้แล้วก็อาจจะจอเล็กไปหน่อยซึ่งในเมืองนอกเนี่ยเขาก็จะมีแพ็กเกจให้อัพนะฮะเป็นหน้าจอคอกพิทดิจิตอลแล้วก็เพิ่มตรงนี้เป็น10 นิ้วด้วยซึ่งสวยและดูดีมากๆน่าเสียดายสำหรับเวอร์ชั่นไทยสำหรับตำแหน่งที่นั่งก็ปรับได้มีอย่างแรกก่อนพวงมาลัยขึ้นลงเข้าออกปกติแต่เบาะเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเบาะไฟฟ้าก็ต้องปั๊มเอาอย่างนี้เป็นน่าจะเป็นแบบ4 ทิศทางนะฮะแล้วก็ที่ติดอีกนิดเดียวก็คือตรงที่พักแขนเนี่ยมันก็ค่อนข้างทิ้งไปข้างหลังนิดนึงบางคนตัวสูงอาจจะไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่ช่องเก็บของในรถค่อนข้างเล็กปวด750มิลเสียบช่องวางแก้วไม่พอข้างประตูกำลังฟิตและคอนโซลกลางปิดไม่ลงในลิ้นชักมีช่องเสียบ DVD กับ SD card ส่วนตรงกลางมี AUX USB และพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่ครอบคลุมทุกอย่างในตัวรถคลิกของตัวปุ่มทุกตัวในตัวรถเป็นวัสดุทนทานตอบสนองดีทำให้น่าใช้งานมากๆครับสำหรับพื้นเมื่อกี้ลองเข้าดูก็ไม่ได้รู้สึกเหมือนรถ SUV สูงๆนะครับสำหรับผู้สูงอายุถ้าเกิดแคร์ตรงนี้การเข้าเมื่อกี้เนี่ยรู้สึกเหมือนจะเป็นแฮชแบ็กซะมากกว่าซึ่งก็ถือว่าดีมากๆครับโอเคทีนี้พื้นที่ศีรษะเหลือเฟือพื้นที่เข่านี่คือตำแหน่งผมขับนะครับผมสูง178ตรงนี้ก็เหลือเฟือคนสูง180ไม่น่าจะมีปัญหาแต่ที่จะมีปัญหาแน่ๆเลยเนี่ยก็คือตรงนี้ไม่มีตะกร้าหรือว่าถุงที่ข้างหน้าไว้เก็บของแล้วที่อีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้ฮะปกติเขาจะเป็นพนักพิงแขนใช่ไหมฮะคันนี้ไม่มีนะฮะก็ต้องทำตัวให้สบายกันเอาเองแต่ที่ต้องขอชม Audi เลยเนี่ยที่เขาเอาสเกิร์ตข้างเป็นชิ้นเดียวกับประตูไปนะครับเพราะว่าเวลาเราออกจากรถเนี่ยขาเราจะไม่เปื้อนมันจะไม่ถูกลูดโดยสเกิร์ตข้างเหมือน SUV คันใหญ่ๆคันอื่นๆเขาไซส์ผู้ชายน่าจะนั่งสบายแค่2คนแต่ถ้าผู้โดยสารตัวเล็กทั้ง3คนก็จะนั่งพอครับแต่นิดนึงฮะเหมือน Swift เลยบอกว่าเกรดท้ายเนี่ยมีการใช้ระบบไฟฟ้าแต่อยากรู้ไหมครับว่าระบบไฟฟ้าใช้ตรงไหนแค่ตรงสวิตช์ฮะกดแบบไฟฟ้าสุดท้ายทุกอย่างเราก็ต้องยกขึ้นเองแล้วก็มีหูจับข้างในไว้ให้ปิดด้วยพื้นที่ด้านในความจุ405ลิตรถอดฝาครอบได้สามารถใส่กล่อง Subscribe ได้2กล่องลึกไม่พอใส่ถุงก๊อฟแต่สามารถขยายได้โดยการพับเบาะหลังลงครับเท่าที่ลองใช้งานมาผมไม่ได้รู้สึกมันว่าพิเศษอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ผมต้องขอเบรกรีวิวไว้ก่อนเพราะว่าผมลืมพูดอะไรที่สำคัญมากไปเกียร์ของ Audi เนี่ย S-Tronic 7 Speed เนี่ยเป็นเกียร์ที่ดีมากๆเปลี่ยนปุ๊บมาปั๊บเปลี่ยนปั๊บมาปุ๊บแต่ว่าเสียดายอย่างเดียวที่เขาไม่มี Paddle Shifter มาให้เดี๋ยวเริ่มกันจากเรื่องเครื่องก่อนเลยเครื่องเนี่ยอัตราการเร่งถือว่าดีมากๆเลยนะครับที่ 8.5 วิก็ไม่ได้เรียกว่าช้าแล้วบวกกับน้ำหนักรถเนี่ยที่ค่อนข้างเบาอยู่ที่ 1.2 ตันปลายๆก็อัตราประมาณนี้เนี่ยใช้ในเมืองเหลือเฟือขับต่างจังหวัดก็สบายๆแล้วมันทำทริคเล็กๆที่สามารถดับลูกสูบ2ลูกเพื่อที่จะให้เราได้ประหยัดน้ำมันเพิ่มด้วยคันนี้เนี่ยถ้าขับแบบอีโคเลยเนี่ย20 โลลิตรก็ยังไหวแต่ว่าไอ้พวกระบบพวกนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าเวลา
มันดับลูกสูบแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยถ้ามันดับบ่อยๆเข้าเนี่ยน้ำมันเครื่องเนี่ยมันไม่เข้าไปหล่อเลี้ยงอาจจะเป็นปัญหาได้เพราะฉะนั้นก็ใช้ให้ครบให้ทั่วนะครับทั้ง4สูบช่วงล่างออกไปทางสบายแต่ว่าก็ยังไม่ทิ้งความสปอร์ตที่พูดอย่างนั้นเนี่ยผมหมายถึงว่าเราก็ยังรู้สึกอยู่ว่าเฮ้ยถนนเป็นยังไงล้ออยู่ตรงไหนก็อาจจะมีความเชื่อมต่อกับตัวรถได้ดีขึ้นนิดนึงแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะสปอร์ตอะไรขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเราเค้นมันจริงๆแล้วเนี่ยเลย140ไปก็เริ่มไม่มั่นใจแล้วฮะเรื่องพวงมาลัยก็ไม่ได้ฉับไวขนาดนั้นไปเรื่อยๆสบายๆก็ได้ถึงจะเปลี่ยนโหมดแล้วก็ตามก็ยังอยู่ในคาแรคเตอร์เดิมอยู่ทีนี้เรื่องอื่นๆทัศนวิสัยมองข้างหลังเสา C เนี่ยค่อนข้างหนาแต่ก็ยังมองออกได้ไม่มีปัญหาอะไรแล้วมองข้างหน้าอะไรเป็นมุมขับสูงอยู่แล้วนะฮะเป็น crossover ก็ถือว่าเห็นออกเยอะเสียงลมเสียงยางถือว่าทำได้ดีนะครับก็ไม่ได้รู้สึกว่าถูกรบกวนอะไรแล้วก็ขับไปเรื่อยๆสบายใจไม่มีปัญหาสำหรับคันนี้เนี่ยจุดเด่นผมมองว่ามันเป็นรถที่ขับได้ทุกวันประหยัดน้ำมันดีมากและมีน้ำจิ้มในเรื่องของเกลียสำหรับจุดเด่นของคันนี้ผมคิดว่าเป็นรถขับได้ทุกวันประหยัดน้ำมันแล้วก็มีน้ำจิ้มในเรื่องของเกียร์ดัวคัทเนี่ยเข้ามาช่วยด้วยทีนี้ในจุดที่ยังไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่ก็น่าจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์กับราคาซึ่งผมคิดว่าคู่แข่งอย่าง Lexus UX กับ Volvo XC40 เนี่ยน่าจะทำได้แข็งแกร่งกว่าสำหรับ Audi Q2 คันนี้ถ้าคุณอยากได้รถสัญชาติเยอรมันและยอมรับได้เรื่องอุปกรณ์มันก็เป็นทางเลือกที่ดีครับถ้าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรมาคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างเลยนะครับถ้าชอบรีวิวนี้กดไลค์ให้กำลังใจเราถ้าไม่ชอบกด dislike และบอกเราด้วยว่าทำไมในคอมเมนต์และอย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยนะครับ